อันนี้เป็นโรงเรียนสอนแกะสลักนะครับที่เห็นนี่เป็นหลังบ้านนะครับไม่ใช่หน้าบ้านนะครับแต่เขาวาดรูปไว้ให้เหมือนเป็นหน้าบ้านอันนี้คือสภาพตัวเมืองของมะเกานะครับเขาเขียนบรรยัติไว้อย่างนี้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้นั่งข้างในก็ร้อนอยู่แล้วอันนี้ถึงจะเป็นหน้าบ้านนะครับที่เมื่อกี้เราอยู่นี่ไม่ใช่หน้าบ้านแม่เขานับเขาเรียกถ่ายรูปรวมมา